สวัสดีครับ วันนี้แมวส้มจะมาสอนทำเมนูง่ายๆกันครับ เมนูวันนี้คือข้าวผัดกุ้งหอมๆน่าทานมากเลยครับ วัตถุดิบมี กุ้ง ข้าว ไข่ กระเทียม และเครื่องปรุงครับ เริ่มจากสับกระเทียมและเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมครับผัดกระเทียมให้หอมก่อนเลยครับใส่กุ้งลงไปผัดให้สุกครับใส่ข้าวลงไปผัดให้เข้ากันครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วน้ำปลาและน้ำตาลเล็กน้อยครับใส่ไข่แล้วผัดให้เข้ากันครับโรยต้นหอมเพิ่มความหอมครับเสร็จแล้วครับน่าทานมากเลยฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แมวส้มด้วยนะครับ